ดูเนี่ยคุณนินน่ะขาหายเป็นชั้นๆละหรอ กินไก่ทอดได้แล้วใช่ปะกลับมาจากการไปซื้อของเตรียมตัวถ่ายงานพรุ่งนี้แล้วทุกคน เหนื่อยมากวันนี้ทั้งแบบทำเล็บไปฉีดมาเด้แล้วก็ซื้ออุปกรณ์สำหรับการถ่ายงานพรุ่งนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วอ่ะก็ต้องซื้อเจลทำผมด้วย เพราะว่าทีมงานเป็นฟีลแบบทีมงานบ้านๆกันเองเพื่อนๆช่วยกันนะคะไม่ได้แบบมีเงินจ้างสไตลิสต์หรือว่าใครมาช่วยแต่งตัวก็มีน้องจีนน้องเนิร์ดมาช่วยแต่งหน้าทำผมนะคะแล้วนิงก็ต้องซื้อรองเท้าให้นางแบบด้วยแล้วนางแบบคือไซส์เท้าแบบ40หายากมากหลายอย่างต่างๆ2-3 วันที่ผ่านมาของนินเป็นวันที่ยุ่งมากๆนะคะโดยเฉพาะวันนี้คือยุ่งตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะนินจะมีแพลนทำโฟโต้ชูตให้กับ Product คัตเติ้ลบัตกดสิวของนินนะคะก็คือแบรนด์ Blacks ซึ่งนี่ก็พยายามเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะสำหรับวันถ่าย Product พรุ่งนี้อันนี้เป็นการถ่าย Productเข้าสตูดิโอจริงจังของนินครั้งแรกในแบบที่โปรดักต์เป็นของตัวเองนะเคยแต่ไปช่วยคนอื่นถ่ายงานนู่นนี่นั่นเป็นนางแบบบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองแล้วต้องทำทุกอย่างเองหมดเลยทุกคนมันก็เลยค่อนข้างหัวหมุนนะคะแล้วนินก็ไม่ได้มีทีมงานหรือผู้ช่วยที่คอยช่วยทำนู่นทำนี่ให้นินนะคะนินหัวหมุนทำเองคนเดียวเกือบทุกอย่างเลยตั้งแต่การคุยกับโรงงานออกแบบแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์ออกแบบโลโก้ออกแบบกราฟิกดีไซน์ต่างๆเป็นนินทำนะคะแล้วก็ติดต่อกับแพลตฟอร์มที่นินกำลังจะวางขายนินไม่ได้มีทีมแอดมินเพราะว่างบประมาณเรายังไม่ได้มีเยอะที่จะไปจ้างทีมงานเพิ่งเริ่มทำจากศูนย์เลยทุกคนอะไรที่เราสามารถเซฟคอสได้ก็คือจะเซฟให้มากที่สุดแต่สิ่งที่แพลนไปแล้วไม่สามารถเซฟคอร์สได้เลยนะคะก็คือการทำโฟโต้ชูตซึ่งนินวางแผนค่อนข้างใหญ่เกินบัดเจ็ตที่ตัวเองมีไปหน่อยนะคะแต่ก็ตัดสินใจแล้วก็เลยยอมเสียเงินก้อนนี้ไปก่อนนะคะแล้วดูว่าฟีดแบ็กจะกลับมายังไงแล้วก็ให้มันเป็นบทเรียนกับตัวเองนะคะรู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์แรกของนินนินตั้งใจทำมันจริงๆแล้วนินก็ไม่อยากรู้สึกว่าทำเล่นภาษาอีสานว่าทำเล่นทำหัวคือไม่อยากทำเหมือนทำเล่นๆถ่ายรูปแบบง่ายๆด้วยตัวเองอะไรเงี้ยไม่อยากทำอยากให้มันจริงจังออกมาจริงจังมีแบรนดิ้งที่ชัดเจนมากๆนะคะนินก็เลยตัดสินใจกัดฟันลงทุนเงินก้อนนี้นะคะสำหรับในการถ่ายทำโดยมีนายแบบและนางแบบทั้งหมด3คนนะคะก็มีนางแบบผู้หญิงแล้วก็มีนายแบบผู้ชายนะคะแล้วก็มีตัวนินเองซึ่งตอนแรกนินไม่ได้มองว่าจะมีตัวนินเข้าไปอยู่ในการถ่ายทำครั้งนี้เพราะนินต้องทำเองทุกอย่างไงทุกคนเราต้องช่วยดูหน้าเซตสไตลิ่งต่างๆนางแบบอะไรด้วยแล้วถ้าเราจะไปเป็นนางแบบอีกก็คงจะหัวหมุนน่าดูนะคะแต่เพื่อนที่เป็นตากล้องซึ่งเขาทำงานแบบกับหลายๆแบรนด์มาก่อนนั่นเนี่ยเขาแนะนำว่านินควรจะอยู่ในภาพด้วยบางภาพนะคะแล้วตอนแรกคือหัวหมุนมากๆไม่รู้ตัวเองว่าจะเริ่มทำอะไรยังไงจับอะไรยังไงก่อนนะคะก็โชคดีมากๆที่เรามีเพื่อนในกลุ่มของเราเป็นเจ้าของแบรนด์กันเกือบทุกคนเลยทุกคนขายของหมดเลยนะคะทุกคนก็เลยจะมีประสบการณ์แตกต่างกันไปนะคะก็จะคอยช่วยแล้วก็วางแผนให้นิน
อย่างน้องวาเลนไทน์อะไรเงี้ยเขาก็ช่วยแนะนำเรื่องมาร์เก็ตติ้งน้องจี๊ดอะไรเงี้ยเขาก็เก่งมากๆแล้วตอนนี้แบรนด์มิโกะก็คือแบบไปไกลมากๆแล้วนะคะก็ช่วยแบบคุยเรื่องฐานการตลาดเหมือนกับน้องทายแล้วก็มาช่วยทำผมให้นินด้วยนะคะเพราะว่าก่อนที่น้องจี๊ดจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์มิโกะเนี่ยชีก็เป็นผู้ช่วยช่างทำผมมาก่อนนะคะเป็นผู้ช่วยของพี่อเล็กซานดุลจีก็เลยจะมีประสบการณ์ทำผมด้วยก็เลยขอให้จี๊ดมาช่วยทำผมนะคะแล้วก็น้องเนิร์สแต่งหน้าเก่งมากๆเราก็เลยขอให้น้องเนิร์สมาช่วยแต่งหน้านินแล้วก็นางแบบให้หน่อยดูสิมีเพื่อนๆคอยซัพพอร์ตหมดเลยนะคะแล้วก็ตอนแรกนินกะว่าจะให้ข้าวสวยเนี่ยมาช่วยเก็บภาพเบื้องหลังให้นินเพราะนินคงจะยุ่งมากๆเลยพรุ่งนี้ไม่มีโอกาสถ่ายบล็อกหรือเก็บบล็อกมาฝากเพื่อนๆนะคะแต่ปรากฏว่าข้าวสวยติดไปเที่ยวนะเซ็งมากๆก็ตอนนี้นินเตรียมคัตตอนบัตแล้วเตรียมไปซื้อเจลทำผมให้น้องจี๊ดแล้วนะคะแล้วก็มีรองเท้าของนางแบบแล้วเดี๋ยวนินก็จะไปเซ็ตเสื้อผ้าที่จะสำหรับใส่ถ่ายพรุ่งนี้นะคะนินก็แพลนว่าจะเป็นแบบถ่ายแบบสกินช็อตอะไรเงี้ยเป็น close up โชว์ผิวหน่อยนะคะ1ช็อตแล้วก็อีกช็อตหนึ่งอยากได้เป็นแฟชั่นแซ่บๆซึ่งตอนแรกจริงๆแล้วอะถ่ายแค่คัตต้นบัตทุกคนมันไม่จำเป็นจะต้องเวอร์เวิร์นขนาดนั้นใช่ไหมแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบมีจริตที่ชอบงานแฟชั่นนะทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากใส่ความเป็นเราใส่ความแบบเปรี้ยวๆเก๋ๆชิคๆคูลๆเข้าไปในแบรนด์ของเราด้วยก็เลยจะมีเป็นแบบว่าเซตแบบออกแนวแฟชั่นเซตด้วยนะคะอีกเซตหนึ่งตั้งแต่เช้ามาเนี่ยคือยังไม่ได้หยุดเลยเราไปทำเล็บมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องถือโปรดักต์แล้วก็เล็บจะต้องสวยแล้วก็พร้อมโคนจะต้องไม่โผล่นะคะนี่น้องเนิร์ดแนะนำมาซึ่งนิงก็ลืมคิดไปเลยว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วแบบกล้องมัน Full HD มากๆนิ้วเราก็จะต้องสวยเล็บเราก็จะต้องสวยนะคะก็เลือกมาเป็นแบบสีธรรมชาติแบรนด์ใครนะแบรนด์ใครนะน่ารักจังเลยอ่ะ What? Oh, sorry. นางฟ้าแม่ทุนหัวของฉันปัง ชีวิตขับเคลื่อนของคุณจริง Look, ก็ ayy. เหมือนกัน When will they learn? You gotta love what you got. Want more than they earn. Picking the locks, only one way to the top. I've been enjoying my turn. When will they learn? It's all about what you flip. It ain't about what you earn. Taking the steps, ain't no shortcut to the top. I've been enjoying my turn. When they gon' learn? You gotta love what you got. Want more than they earn. Picking the locks, only one way to the top. I've been enjoying my turn. When they gon' learn? It's all about what you flip. It ain't about what you earn. Taking the steps, ain't no shortcut to the top. I've been enjoying my turn. Perfect day, Highway 61. Tell my chick to come. I'm the bay. Tell your sister come. Let my come. Spark that J. Roll a different one. Cough like missing lung. Need that pay. I've been missing funds. I like different fun. I'm the one. We ain't even. You can't overcome them eyes. Got a blunt full of comatose. Can't open up my eyes. Keep my eye on my frenemies and money on my mind. Blow the top. That's that Kennedy. Your phone call on decline. จะบอกให้นะว่าฉันคือประธานบริษัท I never knew you, she got brown girl magic. Think my shawty do that voodoo. Bout to touch her like I'm hacking when she hacking to that Hulu. Who do think they is about my biz, about my dough?